อยู่นู่นอ่ะฮะออกได้น่ะจอดเนี่ยจอดฟุตบาทเปล่าแล้วก็ขออนุญาตโมโหเต็มผมพ้น16จาก165 16จาก165บอกก็รบกวนเรื่อง16ให้เดินมาป23ได้เปลี่ยนครับผมจนบับกีฬาที่ป้าบอก6พร้อมกำลัง2900วัดเศษเหตุ204 3 0 23ตัวแล้วก็คุณพล15รบกวนประสานผมพล16ถ้าว6แล้วให้ว23ปากซอย23ได้เปลี่ยนเริ่มต้นคุณพล16ยืนปากซอย21เปลี่ยนอยู่ห่างไกลเปลี่ยนตับขณะนี้ผมพ้น165 167รถ10เข้ามาในซอยตรวจสอบผู้ป่วยเวลานี้เปลี่ยนโทษนะครับตรงไหนครับทางไหนวะจำทางไม่ได้ตรงไหนบอกมาดิสายเตียงใช่ที่อยู่ในลานจอดรถไหมที่เขาบอกกันมาไม่ใช่บ้านคนมาจากนี้หลังนึง
ายาเข้ามาด้วยไม่เป็นไรก่อนเดี๋ยวให้แจ้งเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ไม่ใช่นี่ตามอาสาอยู่ไม่เอาแต่ครับไม่เอากระเป๋ายาเข้ามามีแซนไหมมีแซนไหมไม่มีเขาพูดลงมาพี่เขาว่าเขาเป็นเด็กอันนี้มาทันไหมเดี๋ยวไปเอากระเป๋ายามาให้โอเคมีตอนมีบ้างเดี๋ยวไปเอากระเป๋ายามาก่อนโทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับแล้วก็ผมพ่น165รบกวนประสานผมพ่น165ให้หยิบกระเป๋ายาเข้ามาในซอยหน่อยเปลี่ยนไม่มีแซดกระเป๋ายาเหรอเอาไปเอาเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายพี่สุดเลยกระเป๋ายาโดนอะไรครับเอากระเป๋ายาเดี๋ยวมากระเป๋ายาแล้วเปลี่ยนกระดานเดินเข้าซอยกระดานนี้เปลี่ยนโทษนะครับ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 รถกำลังไปรถกำลังไปโทษนะครับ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 
ติดเตียงครับโทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับขอท่าหน่อยครับขอท่าหน่อยครับขอท่าหน่อยครับแพทย์ติดเตียงโทษนะครับโทษนะครับกีฬาที่ตั้งของกีฬาที่ตั้งของรบกวนรถอาสาหน่อยเปลี่ยนรถพยาบาลมีผู้ป่วยติดเตียงกำลังนำน้องออกไปซอย23เปลี่ยนกำลังออกไปเปลี่ยน23ปากซอย23มีอาสาบาดเจ็บอยู่อ่ะข้างในไหนซอยไหนครับซอยไหนกำลังออกไปใกล้22แล้วอันนี้มีติดอยู่ข้างในคนนึงแทงกระหล่ำโอเคล้มแล้วประมาณ100 เมตรใกล้22ปากซอยเปลี่ยนรับแจ้งออกมาซอยอาดเข้ามาข้างในแล้วน่าจะซอย25เปลี่ยนขอท่าเลยครับขอท่าหน่อยนะคะขอท่าผู้ป่วยหน่อยค่ะดู25เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ออกมาแล้วครับเพื่อนบอกอยู่ซอย23ให้มันรถอยู่ไหนเปลี่ยนรถอยู่ไหนก่อนลงอุโมงค์ต้องโอเคขอคันนึงก็ได้เดี๋ยว
ทางลงคันนี้ค่ะคันนี้ เอาขึ้นรถอาสาแล้วเปลี่ยนทางลงอุโมงค์เปลี่ยน ไม่ร้ายที่ว่าติดเตียงไหม ไม่ค่ะ เอาน้องมาดิ สาย เบาเดี๋ยวเชิญมาเอาขามาเอาขาเข้า หมุนอ่ะ เอากลางเอาช้านะฮะจับไว้จับหน้าเดินตามมาด้วยโอเคไอ้รถแอดวานซ์ไม่มีใครอยู่เหรอ ไม่มีบอก รถรอพยาบาลไม่มีคนอยู่เหรอมีคนขับอยู่ บอกทางลงอ่ะ ไปรถรอไหมถ่ายเข้ารถรอก็ได้ให้รถรอรอใจเย็นๆรอก่อนนะครับหนีเหรอไม่ได้ขอรถไม่หนีมีคนแย่ผมดักอยู่เฮ้ยข้างใต้เดิมมี อยู่คนนึง มีกำแพงหล่นทับอยู่อ่ะไป บ้านเราหลงข้างในไหม ตอนแรกมันมีผู้ป่วยติดเก้าอี้อยู่คนนึงแต่ว่ามีคนยกไปแล้ว อยู่นู่น น้องสายเอาพี่กาเด็กคนนึงผมกำลังเดินออกไปนอกไปทางตรงสะพานไปอ่ะอยู่หลังรถกระบะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเอาข้างในดีกว่า รองเท้าเลยครับเอาหน่อยเอาป่วยหน่อยเอาป่วยหน่อยตายหน่อยครับตายหน่อยรับหน่อยนะครับให้เกี่ยวข้องหลบหน่อยนะครับเจ้าหน้าที่จะได้ทำงานได้สะดวกนะครับผมหลบหน่อยนะครับเจ้าหน้าที่ทำงาน มีครับพี่มีอีกไหม ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วข้างในแล้วมีคนเจ็บเลยพูดตรงนะไม่มีแค่นักดับเพลิงกำแพงซ้ายหักขาซ้ายหัก ได้ที่ผมทำว่ากำแพงอ่ะ นั่นแหละเนี่ยออกไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ นี่ โหปกผมพูดถึงของข้าว วางหลังตรงนี้พี่ตรงนี้แหละ ปกผมพูดถึงของข้าวแจ้งเป็นข้อมูลนำผู้ป่วยติดเตียงออกไปขึ้นรถอาสาวันเวลาแล้วมีเจ้าที่ของดับเพลิงเนื่องจากโดนกำแพงครับขาหักขาข้างซ้ายหักแล้วนำส่งออกที่เกิดเหตุแล้วเปลี่ยน ได้46เปลี่ยน ดีครับ สวัสดีครับผมต่อยผมต่อยหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมคนเจ็บออกข้างนอกนัดฮะ เอาไปได้ก่อน เอามา ไปได้ เอามามันนัด หนูไม่น่าไปได้ มี ไปหน่อย ไปด้วยนะ เมียจ๋าเขาถอดไอ้ดีแล้วกัน ตรงไหนครับพาไปเลย ตรงไปเลย ขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ ไปไหนล่ะ โทษนะครับ ขอโทษเจ้าหน้าที่หน่อยนะคะ โทษนะครับ ขอโทษนะคะ
อาสาตรงไหนอ่ะตัวนะครับ ขอโทษนะคะรองเท้าหนูนี่หน่อยนะคะ เดี๋ยวครับ ไม่เป็นไรนี่มันปวดหัวเฉย นี่แบบนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวมันเนี่ยอันไหนที่เป็นลมครับอันไหนที่เป็นลมครับ นี่น้องผมเสื้อถอดเสื้ออยู่พี่กำมือได้ป่ะ เฮ้ยโดนเอมโมเนีย มีที่ปิดไหมอ่ะมีที่ปิดไหมอ่ะ ส่งไปให้หน่อยได้ปะได้เหรอค่อยๆกะ ลองกำได้ไหมลองค่อยๆกำนะคะค่อยๆกำนะ ไม่ได้ใช่ปะ ไม่เจ็บไหมค่อยๆกำนะคะค่อยๆกำค่อยๆค่ะค่อยๆ ต้องจับมือผมจับแรงๆไม่ได้ ชาไหมพี่ อันนี้รู้สึกไหม ไม่ชา รู้สึกไหม ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลย นะคะตอนนี้เฉย จับแล้วปวด ๆกำแล้วปวด เอาถูกใส่ถุงมือเลยเอายีพันก็ได้เอาอะไรอีกไหมพี่ ไม่เป็นไรหรอกผมพันเอาเสื้อออกมาข้างๆเอาแขนไม่ออกข้าง ค่อยๆค่อยๆพี่ค่อยๆหุ่มมือได้ไหมค่อยๆนะโอเคโอเค มีน้ำดื่มมาไหมครับ พี่ทำมือปกติเลยค่ะทำมือ โอ้ยเจ็บ ไม่เดี๋ยวผมจะพันให้พี่ทนนิดนึงนะ เดี๋ยวน้องจะบล็อกให้ ทนเจ็บนิดนึงเป็นเฉพาะแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะ ใช่เพราะด้านนี้เขาผ้าออกมาโดนเนี่ยมันเจ็บช่วงนี้ โอเคยังอันนี้จาก นี่ไปไหมดามแล้วใช่ไหมปวด ไปหาหมอไหม ไม่ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเนาะ แล้วเอามาเติมฉีด คนที่โดนหนีน้ำนี่ออกมา ไปแล้วเมื่อกี้คุณเมื่อกี้ใช่เดี๋ยวมาน่าจะอยู่ข้างในนี่ถอดชุดอยู่นี่ถอดชุดอยู่นี่ดีขึ้นไหมแค่ปวดหลังเลย โอเครู้สึกทำอะไรรู้สึกเดี๋ยวรอตรงนี้ครับเดี๋ยวรอ โอ้พี่หลงไปไหนมาเนี่ยไปโดนถามอะไรผมอ่ะนายอยู่เนี่ยโอ้ตายแล้วบอกต่อผมวน115เดี๋ยวนะ เดี๋ยวป่ะฮะรถก็ไม่ฟ้ารองเท้าก็ไม่ใส่ บอก15ผู้บาดเจ็บมือขวาตอนนี้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเปรียบแจ้งอาสาในพื้นที่หรืออาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยกลุ่มทีมแพทย์ของสุบวน16หมอติดด้านในให้มีผู้บาดเจ็บให้อาสามาด้วยได้เลยแจกอยู่เลยระหว่างการคอยเจ็บ กูเดิมพันตั้งแต่วันแรกเลยกูอย่าเพิ่งกลัวเท่านั้นแหละเข้ามา วัชิระ2926
ที่เราที่เข้า2-6ถุงมือไซเอสมีอยู่นะ